คลิปวิดีโอชุดนี้เป็นการแก้ไขปัญหาเป็นภูมิแพ้ไอเรื้อรังไอมานานไอเป็น100 วันกินยาอะไรเท่าไหร่ก็ไม่หายนะครับวิธีการง่ายๆก็คือให้ใส่เสื้อกันฝนบางๆสวมใส่เป็นเวลาครั้งละ1 ชั่วโมงหรือว่าถ้าทนได้ต่อไปก็ให้ใส่ต่อไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายสามารถลดอาการไอน้ำมูกลดน้ำมูกน้ำหูน้ำตาออกลดได้ไวนะครับสามารถลดการใช้ยาสร้างภูมิต้านทานได้ไวเป็นการบล็อกความเย็นความชื้นจากข้างนอกเข้ามาแล้วก็เป็นการไล่ความเย็นความชื้นจากภายในร่างกายออกไปทำให้ร่างกายมีการสร้างภูมิคุ้มกันได้ไวเหมาะสำหรับผู้ที่ไอเรื้อรังมานานมีอาการเป็นภูมิแพ้เป็นโรคปอดมีการเป็นหืดหอบโรคปอดอักเสบไอตลอดเป็นเวลานานลองนำไปใช้ดูนะครับ